ตะเกียงเจ้าพายุโซล่าครับของเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบเรียบร้อยแล้วครับลูกไฟกลมเต็มรูปแสงนิ่งไม่กระพริบลมเดินเสมอใช้งานได้ปกติแล้วครับหลีนะครับเร่งครับหลีนะครับเร่งครับพาไปจุดที่ไหนก็ได้ครับใช้นานได้ปกติสมบูรณ์แล้วครับนี่เป็นการจุดติดครั้งแรกของตะเกียงลูกนี้ครับเนี่ยครับก็ในการจุดติดครั้งแรกนี่แหละครับเราก็ขยับแป้นบิดแต่ว่าตะเกียงเมื่อใช้ไปเรื่อยๆแล้วก็ใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ครับถ่ายคลิปแจ้งแบ่งปันนะครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบสวัสดีครับ